เขาจำเป็นต้องสื่อสารกับเราหรือคนที่สั่งงานหรือหัวหน้าของเขาอะรู้เรื่องนะคะคือถ้าเกิดสมมติว่าพลอยอยากจะรับพนักงานเพิ่มเนาะแต่พลอยก็จะดูแล้วว่าใครที่จะเป็นเจ้านายเขาคนที่รับมาเพิ่มพลอยจะให้คนนั้นไปรีครูทเองก่อนแล้วค่อยมาคุยกับพลอยนะคะก็คือเขาจะต้องสื่อสารกับคนที่เหนือกว่าเขารู้เรื่องอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะมาแชร์วิธีการใช้คนนะคะในการทำงานให้เราเนอะว่าจะเลือกใช้คนยังไงหรือว่ามีวิธีการในการดูคนยังไงหรือว่าใช้คนยังไงให้เขามาทำงานอะไรให้เรานะคะคือพลอยต้องแบบขอออกตัวก่อนเลยว่าสกิลในการเลือกใช้คนทำงานแล้วก็ในการแบ่งคนในการทำงานของพลอยเนี่ยคือพลอยเชื่อว่าตัวเองเก่งเรื่องนี้มากๆเลยนะเพราะว่ามันทำให้พลอยสามารถทำธุรกิจได้รวดเร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายๆอย่างได้เลยเนอะถ้าเกิดว่ามีสกิลในเรื่องนี้นะคะพลอยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะในคลิปนี้เลยว่าพลอยทำยังไงนะคะคืออยากจะบอกทุกคนคร่าวๆก่อนเลยว่าทุกธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยขับเคลื่อนด้วยคนนะคะคือพลอยจะให้คุณค่าและให้ความสำคัญกับทรัพยากรคนของพลอยมากคืออย่างแรกเลยเนี่ยคือพลอยอยากจะให้เงินเดือนหรือว่าให้อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คนของพลอยอยู่ได้ก่อนนะคะอันนี้คือแบบเรื่องแรกเลยนะคะเพราะว่าพลอยเชื่อเสมอว่าคนน่ะคือสิ่งที่สามารถนำไปต่อยอดได้คิดเพิ่มเติมได้ครีเอทีฟได้คือทำอะไรที่มันเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่แล้วได้เยอะมากกว่าทรัพยากรอื่นๆมากๆเลยนะคะพลอยจะบอกก่อนว่าเรื่องที่พลอยเก่งมากๆในการบริหารคนนะคะพลอยเคยทำเทสอันนึงอะค่ะคือเขาบอกว่าพลอยมีความเก่งเรื่องนี้มันเป็นท็อป 5 เนาะเรื่องนึงเลยคือการมองคนแบบเป็นปัจเจกบุคคลนะคะคือเวลาที่พลอยมองคนอะพลอยจะไม่ได้มองว่าเขาเป็นกลุ่มประมาณนี้เป็นกลุ่มประมาณนี้คือพลอยจะมองในตัวเขาเลยนะคนที่มาทำงานใกล้พลอยนะคะคือพลอยจะมองเขาเลยว่าเขาเป็นคนยังไงเขาทำงานอะไรได้เก่งนะคะคือพลอยจะเป็นคนไม่ค่อยเข้าไปพูดเยอะหรือไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับชีวิตประจำวันหรือชีวิตส่วนตัวเขาเยอะพลอยจะปล่อยเรื่องนั้นให้เป็นแบบเรื่องส่วนตัวของเขาเลยแต่ว่าสิ่งที่พลอยจะดูเนี่ยพลอยจะดูจากผลงานที่เขาส่งมอบกลับมานะคะว่าเขาเก่งเรื่องนี้เขาทำเรื่องนี้แล้วเขาทำได้เร็วมากเลยแล้วมันเฉียบมากเลยคือพลอยอยากจะเริ่มจับเขาไปเรื่อยๆว่าอ๋อเขาเก่งเรื่องประมาณนี้นะคะคือเราก็จะเริ่มให้งานที่เป็นประมาณที่พลอยคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีเทสไปเรื่อยๆว่าสเกลของเขาอยู่ประมาณไหนเขาสามารถทำอะไรได้ประมาณไหนนะคะพลอยก็จะเริ่มกระจายงานที่เขาไม่เคยทำให้เราดูไม่ได้แปลว่าเขาไม่เคยทำหรือว่าเขาไม่มีความสามารถอันนั้นนะคือไม่เคยทำให้พลอยเห็นนะพลอยก็จะเริ่มส่งงานอันนั้นไปนะคะว่าอ๋อเขาเริ่มทำอันนี้ได้เฮ้ยอันนี้เขาทำดีมากเลยพลอยก็จะเริ่มเก็บข้อมูลไว้ว่าคนนี้เก่งเรื่องนี้พลอยจะให้เขาเป็นแบบคนที่เก่งเรื่องนี้เลยนะคะว่าโอเคถ้าต่อไปพลอยมีงานอะไรที่ต้องการทำแบบเนี้ยพลอยจะให้เขาทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขามีสกิลในการทำเรื่องนั้นเขาได้รับงานที่มันตรงกับตัวเขาไปค่ะเขาจะสามารถทำงานได้เร็วมากเรื่องเร็วเนี่ยพลอยให้ความสำคัญมากและไม่ใช่แค่เร็วเฉยๆคือเฉียบด้วยเฉียบหมายความว่าแม่นยำทำงานออกมาได้ดีมีประสิทธิภาพเป็นผลงานที่ดีอันนี้คือพลอยจะดู2อย่างดูเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องคุณภาพด้วยแต่ก่อนอื่นใดเลยก็ตามก่อนที่พลอยจะไปดูเรื่องปัจเจกบุคคลนะคะเวลาที่คนที่พลอยเลือกเข้ามาเนี่ยพลอยจะดูอย่างแรกเลยคือต้องพูดคุยกับพลอยรู้เรื่องคือเวลาที่พลอยเลือกพลอยจะเลือกคนที่มาทำงานใกล้ตัวพลอยเนี่ยจริงๆมีไม่กี่คนนะคะแต่ว่าพลอยจะเลือกด้วยตัวเองหมดเลยเพราะว่าพลอยรู้ว่าพลอยจะต้องใช้พลังงานกับเขาแล้วพลอยก็จะต้องคลุกคลีกับเขาในเรื่องของผลงานหรือการทำงานพลอยต้องคุยกับเขารู้เรื่องบางคนเนี่ยยื่นผลงานมาคือผลงานดีแบบดีมากๆเลยนะคะแต่ไม่สามารถสื่อสารกับพลอยได้แบบรู้เรื่องแล้วมันทำให้พลอยเสียพลังงานในการทำงานมากใครๆที่เป็นเจ้านายนะคะที่มาดูในคลิปนี้หรือว่าเป็นคนที่ต้องรีครูทคนเข้ามาในทีมเนาะคือพลอยอยากให้ทุกคนดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะคะเรื่องของการสื่อสารคือเขาจำเป็นต้องสื่อสารกับเราหรือคนที่สั่งงานหรือหัวหน้าของเขารู้เรื่องนะคะคือถ้าเกิดสมมติว่าพลอยอยากจะรับพนักงานเพิ่มเนาะแต่พลอยก็จะดูแล้วว่าใครที่จะเป็นเจ้านายเขาคนที่รับมาเพิ่มพลอยจะให้คนนั้นไปรีครูทเองก่อนแล้วค่อยมาคุยกับพลอยนะคะก็คือเขาจะต้องสื่อสารกับคนที่เหนือกว่าเขารู้เรื่องเรื่องของการสื่อสารเนี่ยสำคัญมากๆเลยไม่ว่างานจะดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่รู้เรื่องเนี่ยคือจบนะคะคือไม่ได้แปลว่าพูดคุยรู้เรื่องแต่มันจะมีอีกอย่างนึงคือเคมีต้องตรงกันด้วย
เพราะว่าการทำงานคือพลอยจะไม่มองว่าการทำงานคือแค่การทำงานคือพลอยจะมองว่าการทำงานมันคือการใช้ชีวิตไปด้วยฉะนั้นเราอยากให้ใครที่มาอยู่ในชีวิตของเราหรือว่าทำงานร่วมกับเราคนนั้นก็ต้องมีเคมีบางอย่างที่เราจะอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขเราสนุกที่เราจะได้ทำงานนะคะอันนี้พลอยก็เลยจะให้ความสำคัญมากๆในการเลือกคนเข้ามาเนาะคือบางทีนะคะพลอย brief งานไปคือพลอยมีคนที่พลอย brief งานไปเท่านี้พลอยเป็นคนที่ brief งานสั้นมากคือจะบอกว่าพลอยจะไม่เสียเวลากับการ brief งานแบบละเอียดคือพลอยไม่ใช่คนแบบนั้นนะพลอยจะเป็นคนที่ brief งานสั้นมากแล้วพลอยจะดูเลยว่าคนนี้ส่งมอบผลงานให้พลอยกลับมายังไงเขาต้องคิดเกินพลอยไปแล้วคือเขาต้องรู้ว่ามันต้องการอะไรคือไม่ได้สั่งแค่นี้จะเอาเท่านี้นะคือเขาจำเป็นต้องมีระบบในการคิดพลอยถึงจะเลือกเขาเข้ามาในการทำงานนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราสั่งแบบแค่นี้ได้เท่านี้อันเนี้ยเราจะเหนื่อยมากเลยแต่ว่าถือว่าดีไหมมันคือมาตรฐานนะคะแต่คนที่พลอยจะเลือกคือพลอยสั่งเท่านี้แล้วได้มากกว่าที่พลอยสั่งอันเนี้ยพลอยเลือกนะคะแล้วก็ต้องคุยกับพลอยรู้เรื่องเนาะเพราะว่าพลอยรู้แล้วว่าคนที่เขาสั่งเท่านี้เราได้มากกว่าที่เราสั่งแปลว่าเขามีระบบในการคิดที่ดีแต่ที่ได้มากกว่าคือต้องเป็นตรรกะที่ดีด้วยนะคะตรรกะที่มีเหตุมีผลว่าเพราะอะไรเขาถึงคิดไปแบบนั้นซึ่งพลอยจะสามารถดูตรรกะคนได้จากผลงานที่เขาส่งมาเลยคือเราจำเป็นมากๆคนที่เป็นเจ้านายหรือเป็นหัวหน้านะคะจำเป็นมากๆที่จะต้องมองผลงานให้ออกคือพลอยจะไม่ใช่สายแบบว่าต้องมาเลียพลอยหรือว่า มาแบบพี่พลอยคะหรืออะไรเงี้ยคือพลอยไม่ได้สนเรื่องตรงนั้นเลยนะคือตราบใดที่คุยกับพลอยรู้เรื่องและส่งมอบผลงานที่มีคุณภาพมาให้พลอยคนนั้นคือคนที่พลอยให้คุณค่ามากๆนะคะคือพลอยให้คุณค่าของเรื่องผลงานมากๆเลยเนาะคือเขาจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้อย่างที่รู้ๆนะคะคือบริษัทพลอยไม่มีเวลาเข้างานออกงานและก็พนักงานส่วนใหญ่ไม่มีออฟฟิศนะคะก็คือทำงานที่บ้านเนาะแล้วก็คือส่งมอบผลงานมาเพราะฉะนั้นผลงานจะเป็นตัวตัดสินแล้วก็เป็นตัวที่บ่งบอกว่าเขาทำงานยังไงบ้างนะคะตราบใดที่เขาส่งมอบผลงานที่ดีมาคือพลอยแบบจบแล้วไม่มีอะไรที่พลอยต้องกังวลมากไปกว่านั้นนะคะคืออันเนี้ยเป็นเรื่องของการที่คนที่เป็นระดับแบบนี้คือต้องมองเนาะคือโอเคคุยรู้เรื่องนะคะดูว่าตรรกะของพนักงานหรือว่าบุคคลคนนี้เป็นยังไงเรื่องที่3นะคะคือพยายามดูว่าเขามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างมีความครีเอทีฟในด้านไหนบ้างหรือสามารถทำงานเพิ่มเติมในด้านไหนบ้างต้องจับให้ออกนะคือเรื่องนี้สำคัญมากๆไม่งั้นเราจะไม่สามารถใช้ทรัพยากรนี้ให้คู่ควรกับตัวเขาค่ะคือพลอยเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนคือเขามีทรัพยากรหรือมีพลังบางอย่างอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่เราแค่ต้องมองให้ออกแล้วเราต้องไปกระตุ้นให้เขาสามารถทำตรงนั้นออกมาได้เพื่อที่จะทำให้งานของภาพรวมดีขึ้นคือตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องมองให้ออกนะคะอันนี้คือวิธีในการบริหารคนเนาะคือเราต้องรู้จักคนก่อนรู้จักที่พลอยบอกคือเนี่ยไล่ไปเลยว่าโหเลเวลในการรู้จักของพลอยพลอยรู้จักทุกคนนะแต่พลอยไม่ได้รู้จักนะว่าชีวิตเขาเป็นยังไงแบบว่ามีสามีมีภรรยามีลูกมีอะไรเงี้ยพลอยไม่ค่อยสนเลยคือเรื่องที่เขาแบบเหมือนก็สิบนินทากันในออฟฟิศอะไรเงี้ยคือพลอยจะไม่รู้นะว่าแต่ละคนใช้ชีวิตยังไงบ้างอันนี้พลอยไม่ได้สนเลยแต่พลอยจะดูว่างานที่เขาส่งมอบมามันเป็นยังไงตรรกะเขาดีไหมด้านนี้เขาเก่งนะเราสามารถเพิ่มด้านนี้ให้เขาทำเพิ่มต่อไปได้มีความรับผิดชอบตรงนี้เพิ่มขึ้นแล้วทุกคนที่ได้ทำงานที่ตัวเองถนัดค่ะเขาจะมีความสุขมากขึ้นในการทำงานและบางทีพนักงานของพลอยจะบอกเลยนะสมมติพลอยแอดไซน์งานนี้ไปค่ะเขาจะบอกเลยว่าพี่พลอยแบบหนูไม่ถนัดตรงนี้เลยพลอยไม่เคยว่าเลยนะคะคือถ้าเขาบอกว่าไม่ถนัดก็คือไม่ถนัดพลอยก็จะดูแล้วว่าใครที่ถนัดงานนี้ก็ส่งคนที่ถนัดงานนี้ไปทำคือเราจะไปบังคับให้ทุกคนเก่งทุกอย่างไม่ได้คือบริษัทพลอยคือไม่ใช่แบบนั้นคือไม่รู้วิธีการทำงานของคนอื่นเป็นยังไงนะคะแต่ของพลอยจะมอบหมายให้คนที่เก่งเรื่องนั้นทำเรื่องที่เขาถนัดเพราะมันจะออกมาแบบดีงามมากดีกว่าที่เราคิดอีกเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เรื่องที่เขาไม่ถนัดก็ให้คนที่ถนัดกว่าเขาเข้าไปทำในภาพของการบริหารคนในบริษัทพลอยจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็วิธีในการกระจายงานนะคะอันนี้มาอีกพาร์ทหนึ่งเนาะตอนแรกคือรู้จักคนนะคะวิธีอีกพาร์ทหนึ่งคือการกระจายงานนะคะการกระจายงานของพลอยจะรู้งานทั้งหมดใช่ไหมคะว่าภาพรวมเป็นยังไงบ้างแล้วก็พลอยจะเป็นคนที่แบ่งงานได้แบบคือพลอยค่อนข้างแบ่งงานได้ดีเลยเพราะว่าพลอยทำกิจกรรมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเป็นแบบหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้ากลุ่มคือพลอยจะแบ่งงานให้ไม่งานไปโหลดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งเพราะมันเสียหลายอย่างมากคือเสียสุขภาพจิตของคนคนนั้นเสียเวลา
แทนที่เวลาเดียวนะคะใน1หน่วยเวลาเดียวจะสามารถทำงานแบบได้5อย่างจาก5คนกลายเป็นแบบคนนึงต้องไปโหลดไว้แล้วอีกหลายๆคนไม่ทำงานอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยเป็นไปไม่ได้เลยของเราเพราะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ประถมแล้วอะว่าเราจะแบ่งงานให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะว่าคนนี้ต้องทำอันนี้ในเวลานี้แต่บางคนอะเช่นบางอย่างนะคะที่คนนี้ทำใช้เวลาสั้นแป๊บเดียวพลอยก็จะมีงานต่อให้เขาแล้วเพื่อให้ในไทม์ไลน์เดียวกันอะมีงาน productive ตลอดเวลาคือจะแบบไม่ได้หยุดยกเว้นมันไม่มีงานอะไรจริงๆพลอยก็ปล่อยให้พักนะคะแบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยแต่ว่าคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยจะต้องดูแล้วว่าโอเคจะแบ่งงานยังไงต้องดูแล้วว่าตอนนี้คนนี้ทำงานนี้อยู่คนนี้ทำงานนี้อยู่คนนี้ทำงานนี้อยู่เนาะแต่ว่าคนที่เป็นผู้บริหารนะคะก็คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆพลอยไม่อยากให้เราเข้าไปเมิร์จกับงานไหนงานหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าเราเข้าไปจมกับงานไหนงานหนึ่งเลยอะค่ะเราจะไม่สามารถบังคับหรือว่าควบคุมภาพรวมหรือว่าจัดการภาพรวมได้ดีนักนะคะคือพลอยจะเป็นคนที่ไม่เอาตัวเองเข้าไปแบบทำงานอะไรบางอย่างถ้าไม่จำเป็นหรือว่าถ้ามันแบบเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถโอเปเรตได้โดยที่มันไม่เสียการควบคุมของเราทั้งหมดไปเงี้ยพลอยจะทำนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปตรงนั้นปุ๊บเราจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นหรือมองไม่ออกเลยว่าจะบริหารคนภาพรวมยังไงนะคะคือผู้บริหารที่ดีคือต้องดูภาพรวมให้ออกอะว่าในเวลานี้อะใครทำอะไรตรงไหนอยู่บ้างแล้วมันจะเกิดผลในเวลาเท่าไหร่แล้วก็จะคาดการผลที่เกิดขึ้นต่อไปยังไงบ้างบริหารตรงเนี้ยให้เก่งให้ดีนะคะคืออันเนี้ยพอยให้เป็นทริคสำหรับคนที่จะให้คนมาทำงานให้เราแล้วกันเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ทำให้ภาพรวมขององค์กรอะไปได้ดีมากแล้วก็อีกอย่างคือทุกคนในองค์กรจะมีความสุขนะคะคือเราไม่ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาหรือว่าไม่ต้องไปบังคับเขาให้เขาทำสิ่งที่เขาไม่อยากทำให้เขาทำสิ่งที่เขาอยากทำและทำอย่างมีความสุขนะคะและภาพรวมขององค์กรจะดีมากๆเลยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะแชร์ประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยหรืออยากรู้เพิ่มเติมนะคะก็สอบถามพลอยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ